เฮ้ยไปเถอะไปช่วยพยุง อย่าเลยนะดิแกงว้าวเดือมันเลย แกเชื่อไหมว่าเขาก็ตกแล้วเนี่ยแค่เดินมาแค่ เดินมาเลยตกกลางๆไม่เจ็บครับช่วยพอดีมาช่วยไปส่งมันจะส่งคนหนึ่งรับคนหนึ่งเดี๋ยวกูจะบอกว่าเรียนหญิงก็ไปยังไงก็มาเป็นครูเนี่ยแล้วหลักมันโดดแล้วอ่ะว่าใครช่วยไอ้พี่จับนี้แหละทางยังไม่ตกเลยมันจับแล้วเด็กเปียกอะไรนะกูอ่ะล่วงเฮ้ยบอลระวังมันดึงลงไปด้วยบอลลอยเลยบอลล่วงไม่เอาอ่ะเดียวนี่มึงจับ2 มือจะไปยังไงอ่ะบอลล่วงหักล่วงปล่อยดิปล่อยเฮ้ยโยกโอ้หักเลย ลงไปแล้ว เฮ้ยตัวเด็กดึงมาหักมาปักแต่เราจะผ่านได้โบแล้วไปเดินได้หักเลยกูบอกโยน